สวัสดีครับพบกับผมสีมันชาแนลเช่นเคยครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของมือใหม่หัดสร้างครับซึ่งในโหมดนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในเรื่องการสร้างร้านกาแฟด้วยตัวเองของผมซึ่งร้านกาแฟที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ก็จะเป็นสไตล์จั่วเพิงม้าแหงนผสมกับสไตล์โมเดิร์นนะครับรวมไปถึงเป็นร้านกาแฟที่ผมได้ทำการออกแบบซื้อของและควบคุมงานด้วยตัวเองนะครับและผมเองก็ตั้งใจอยากจะนำเสนอเป็นเรื่องราวเพื่อนๆได้รับชมรับฟังเป็นตอนไปนะครับโดยในคลิปที่ผ่านมาครับผมก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องงานฐานรากเกี่ยวกับการทำพุดดิ้งตอหม้อเทพื้นไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้ได้ครับและในคลิปนี้ครับก็จะเป็นตอนที่3ครับจะเป็นขั้นตอนเกี่ยวกับการทำโครงสร้างหลักและโครงคร่าวครับซึ่งผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปชมพร้อมกันในคลิปเลยนะครับก่อนชมคลิปก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องใต้คลิปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปดูกันเลยครับครับนี่ก็จะเป็นโครงสร้างร้านกาแฟของผมครับก็จะเห็นว่าจะมีโครงสร้างหลักๆอยู่2ส่วนคือส่วนที่เป็นโครงสร้างในตัวร้านนะครับก็จะเป็นลักษณะของตรงจั่วเพิงม้าแหงนลักษณะนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นโครงสร้างที่เป็นลักษณะของโมเดิร์นก็คือเป็นชายคาออกมาด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟสไตล์จั่วเพิงม้าแหงนร่วมกับโมเดิร์นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูดีเทลด้านในนะครับใกล้ๆนะครับซึ่งก็จะเดินมาตรงจุดนี้ครับก็จะเป็นบันไดทางขึ้นนะครับผมก็จะทำเป็นพื้นชานไม้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะหักขวามาขึ้นตรงจุดของพื้นที่ในตัวร้านนะครับซึ่งในส่วนของในตัวร้านนี่ก็จะมี2ส่วนหลักอย่างที่แจ้งไปครับก็คือจะเป็นส่วนแรกก็คือส่วนระเบียงไม้ด้านหน้านะครับและส่วนนึงก็คือส่วนในตัวร้านนะครับตรงระเบียงไม้ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีขนาดอยู่ที่นี่ครับ 3.5 เมตรนะครับก็ยาวมาตรงนี้อยู่ที่6 เมตรนะครับในส่วนของตัวเสานะครับเสาที่เอียงไปตรงนี้นะครับเพื่อรับกับโครงสร้างหลังคาเนี่ยก็คือผมจะใช้เสาเหล็กดำนะครับขนาดอยู่ที่5 คูณ 5 นิ้วหนา 2.5 มิลลิเมตรนะครับก็จะมีทั้งหมด3ต้น1 2 3เนี่ยครับเอียงไปเพื่อรับกับโครงสร้างหลังคาด้านบนนะครับตรงจุดบริเวณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวร้านก็จะมีอยู่2ส่วนหลักๆ2ส่วนย่อยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของตัวโซนของเคาน์เตอร์นะครับก็คือจะเป็นบริเวณนี้นะครับก็จะมีขนาดระยะความกว้างตรงนี้นะครับจากนี้มาตรงนี้อยู่ที่4 เมตรนะครับแล้วก็ความยาวนะครับด้านหลังตรงนี้อยู่ที่6 เมตรนะครับก็จะมีพื้นที่กว้างพอสมควรอยู่นะครับซึ่งก็จะมีตัวนี้ด้วยครับเป็นจุดของห้องเก็บของนะครับจะทำเป็นช่องนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอีกจุดหนึ่งนะครับที่อยู่ในตัวร้านอีกจุดนึงก็คือจุดนี้ครับที่เป็นเนี่ยครับเป็นห้องกระจกด้านในนะครับเอาไว้ทานกาแฟก็จะมีระยะตรงนี้ครับอยู่ที่4 เมตรแล้วก็มาด้านหน้าตรงนี้อยู่ที่5 เมตรนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเสาอธิบายตัวเสานะครับเสาที่ใช้นะครับทั้งหมดนะครับภายในตัวร้านเนี่ยก็คืออยู่ที่11 ต้นนะครับก็จะใช้เหล็กดำนะครับขนาด5 คูณ 5 นิ้วหนา 2.5 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันกับเหล็ก3 ต้นตรงระเบียงไม้ด้านหน้านะครับก็จะสูงอยู่ที่3 เมตรนะครับอันนี้ก็จะตั้งเป็นไปอย่างนี้นะครับมาในส่วนของตัวหลังคานะครับหลังคาก็คือจะเป็นโครงสร้างอย่างนี้ครับตัวอาเสนะครับอาเสเนี่ยครับที่รัดคอเสาทั้งหมดผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด4 คูณ 4 นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับในการที่จะรัดคอเสาทั้งหมดใช้เหล็กใหญ่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวดั้งนะครับเขาเรียกว่าดั้งนะครับตรงนี้นะครับก็จะ
เชื่อมสูงขึ้นไปนะครับตรงดั้งตรงนี้ก็คือผมใช้ระยะที่3 เมตรนะครับสูงขึ้นไปเลยนะครับผมก็จะใช้เหล็ก4 คูณกาลวาไนซ์4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะยิงขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ครับถอยกลับมานิดนึงปึ๊บเนี่ยครับตัวเนี้ยนะครับเรียกว่าเป็นคานวางบนดั้งนะครับผมก็จะใช้เหล็กกาลวาไนซ์4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางบนดั้งที่เชื่อมขึ้นไปนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ครับจันทันนะครับที่วางพาดบนดั้งนะครับเรียงลงมาด้านล่างตัวนี้ผมจะใช้เหล็กกาลวาไนซ์4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางระยะอยู่ที่ความกว้าง 1.2 เมตรนะครับวางพาดลงไปนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวเหล็กตัวนี้ก็คือเหล็กแปรครับผมจะใช้เหล็กกาลวาไนซ์2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรวางนับขวางบนจันทันนะครับลงไปก็วางที่ระยะอยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับเพื่อที่จะใช้สำหรับซัพพอร์ตการยิงแผ่นหลังคาเมทัลชีทนะครับก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างหลังคาในตัวร้านนะครับทีนี้ก็จะมาในส่วนของโครงสร้างหลังคาของระเบียงไม้ด้านหน้าที่เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับผมก็จะใช้ตัวอาเสที่รัดเสานะครับที่ตั้งเอียงไปรับเนี่ยก็จะใช้เหล็กกาลวาไนซ์4 นิ้วนะครับหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางพาดไปแล้วก็จะมีตัวนี้ครับตัวเหล็กจันทันนะครับเนี่ยก็จะวางพาดบนอาเสทีหนึ่งผมก็ใช้เหล็กกาลวาไนซ์4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็วางที่ระยะ 1.2 เมตรนะครับวางไปนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเหล็กแปรนะครับผมก็ใช้เหล็กกาลวาไนซ์2 คูณ 1 นิ้วหนา 2 เมตรนะครับก็จะวางขวางไปอย่างนี้นะครับที่ระยะอยู่ที่0.8 เมตรนะครับเพื่อรับกับการยิงหลังคาเมทัลชีทนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโครงสร้างหลักๆของตัวร้านกาแฟของผมนะครับก็จะมี2 ส่วนหลักๆประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้เหล็กที่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็จะเป็นเหล็กใหญ่นะครับเพราะว่าผมกังวลเรื่องความแข็งแรงนะครับก็เลยต้องออกแบบมาเป็นทรงลักษณะนี้นะครับครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างร้านกาแฟที่เป็นแบบโครงคร่าวนะครับซึ่งก็จะออกมาเป็นทรงนี้ครับถ้าดูตรงนี้ก็จะมีการทำโครงคร่าวเพิ่มเข้ามาจากโครงสร้างหลักในตอนแรกนะครับก็จะเห็นว่ามีลักษณะของการสานของเหล็กตามนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูดีเทลข้างในใกล้ๆนะครับพร้อมกันนะครับซึ่งลักษณะของโครงสร้างก็จะออกเป็นทรงเดิมลักษณะนี้นะครับที่เคยอธิบายในตอนแรกนะครับเดินเข้ามาก็จะเป็นจุดนี้ครับก็จะเป็นบันไดทางขึ้นที่เป็นชานไม้ผมก็จะทำเป็นตอหม้อขึ้น6 ต้นนะครับก็จะทำขึ้นมาแล้วก็ใช้โครงสร้างเหล็กนะครับแล้วก็จะวางไม้พื้นนะครับเพื่อที่จะเดินขึ้นไปยังตัวร้านนะครับอันนี้ก็จะมีการเริ่มทำแต่ยังไม่เสร็จนะครับก็จะเข้ามาฝั่งขวานะครับเข้ามาตรงระเบียงไม้ด้านหน้านะครับก็จะขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับที่เคยอธิบายไปก็จะมีการทำเพิ่มเติมก็คือเนี่ยครับจะเป็นโซนของม้านั่งนะครับก็จะมีการทำรอบนะครับซึ่งผมก็จะใช้เหล็กที่เป็นโครงเลยนะครับโครงสำหรับเป็นโครงม้านั่งเนี่ยก็จะใช้เหล็กกาลวาไนซ์3 คูณ นิ้วครึ่งนะครับหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วโครงเท่าที่ใช้ก็จะใช้เหล็ก3 คูณ นิ้วครึ่งนะครับจะเป็นส่วนใหญ่และเหล็ก2 คูณ 1 นิ้วนะครับอันนี้ก็จะใช้อย่างนี้ครับแล้วก็ในส่วนของตัวซอยต่างๆตัวนี้ครับผมก็จะใช้เป็นเหล็กกาลวาไนซ์2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็มีการทำเป็นลักษณะของพนักพิงนะครับตรงนี้ที่ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นราวนะครับก็จะใช้เหล็ก3 คูณ นิ้วครึ่งนะครับกาลวาไนซ์3 คูณ 1 นิ้วครึ่งนะครับหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะออกมาเป็นทรงมานั่งลักษณะนี้นะครับแล้วก็ถัดมา
ในตัวร้านนะครับเข้าไปโครงสร้างที่เราทำเพิ่มเติมมาก็จะเป็นพวกนี้ครับก็จะเป็นแผงของตัวผนังนะครับก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์3 คูณนิ้วครึ่งนะ 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางสารไว้นะครับทั้งด้านตั้งและก็ด้านนอนนะครับระยะของผมคืออยู่ประมาณ0.8 เมตรประมาณนี้ครับส่วนระยะตรงนี้ก็มีระยะทั้งที่เป็น 0.6 เมตรระยะ1 เมตรก็มีนะครับก็มีการสารขึ้นมาอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องระบายอากาศนะครับก็จะเป็นตัวของด้านหลังนะครับเราก็จะมาตรงนี้ครับก็จะเป็นห้องเก็บของที่ผมอธิบายไปนะครับก็จะใช้โครงข้าวที่เป็นเหล็กกาวาไนท์3 คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับทั้งหมดนะครับทำเป็นโครงข้าวนะครับแล้วก็ตัวนี่ครับเดี๋ยวมาดูข้างในนิดนึงเพิ่มเติมนะครับตัวนี้อธิบายไปคือขนาดของตัวห้องเก็บของเนี่ยก็อยู่ที่2 คูณ 2 เมตรนะครับจะค่อนข้างแล้วก็เล็กกระทัดรัดนิดนึงนะครับนี่ก็เป็นแผงของโครงข้าวสำหรับที่จะเป็นที่ซัพพอร์ตของผนังไซดิ้งด้านข้างนะครับก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์3 คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรทั้งหมดโดยรอบนะครับในส่วนของตัวที่เพิ่มเติมเข้ามาอีกสำหรับโครงข้าวนะครับก็จะเป็นในส่วนของหลังคาด้านบนนะครับก็จะมีลักษณะของที่เป็นเหล็กที่ใช้สำหรับเชื่อมเพื่อรับกับตัวไม้เชิงชายนะครับที่จะมาปิดตรงนี้ก็ต้องมีเหล็กรับเพื่อที่จะยิงสกรูนะครับเพื่อแปะปะหน้านะครับไม่ให้เกิดช่องว่างนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นโครงข้าวที่อยู่โซนของหลังคานะครับที่สารเพื่อที่จะใช้แผ่นเมทัลชีทผนังไซดิ้งปิดนะครับพวกนี้นะครับที่ขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับแล้วก็ขวางอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะใช้สำหรับยึดยิงสกรูนะครับก็จะสารปิดทั้งหมดนะครับเพราะว่าลำดับถัดไปเราจะต้องมีการมุงหลังคานะครับแล้วก็ทำการมุงผนังด้านข้างนะครับครับสำหรับงานโครงสร้างและโครงข้าวถือว่าเป็นสเต็ปที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวครับเนื่องจากว่าในขั้นตอนนี้เป็นในเรื่องของการเซตรูปร่างหน้าตาของตัวบ้านหรือว่าร้านกาแฟของผมซึ่งในจุดที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนั่นก็คือในเรื่องของงานเชื่อมครับซึ่งผมก็มีข้อแนะนำทั้งหมด4ข้อให้เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูดังต่อไปนี้ครับข้อ1ครับระยะยื่นของชายคาโครงสร้างหลังคาทรงจั่วและโมเดิร์นควรอยู่ที่80 เซนติเมตรครับเนื่องจากว่าผมมีการออกแบบระยะตรงจุดนี้ไว้อยู่ที่1 เมตรทำให้เวลานำแผ่นฝ้าเพดานขึ้นไปปิดด้านบนผมจะต้องมีการตัดส่วนเกินออกทุกแผ่นเลยครับทำให้เสียค่าใช้จ่ายไปโดยใช่เหตุเนื่องจากว่าแผ่นฝ้าเพดานโดยทั่วไปที่เราใช้กันจะมีขนาดอยู่ที่ 1.2 คูณ 2.4 เมตร 0.6 คูณ 2.4 เมตรหรือว่า 0.6 คูณ 1.2 เมตรดังนั้นเมื่อมีการนำแผ่นฝ้าเพดานขึ้นไปปิดเราจะต้องตัดออกเพื่อให้แมทกับโครงสร้างเหล็กที่เรามีการเชื่อมไว้ตั้งแต่แรกครับข้อ2ครับระยะห่างของโครงข้าวควรอยู่ที่60 เซนติเมตรทั้งแนวตั้งและแนวนอนเพื่อให้พอดีกับแผ่นสมาร์ทบอร์ดที่จะนำมาทำการปิดเนื่องจากว่าแผ่นสมาร์ทบอร์ดของผมมีขนาดอยู่ที่ 1.2 คูณ 2.4 เมตรแต่ว่าระยะโครงข้าวผมมีการเชื่อมไว้อยู่ที่1 เมตรทำให้เวลานำมาประกอบเพื่อทำการปิดมันไม่พอดีกันทำให้ผมต้องมีการตัดส่วนที่เกินของแผ่นสมาร์ทบอร์ดออกไปทุกแผ่นทำให้เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกครับรวมไปถึงผมต้องเสียเวลาในการที่จะทำการเชื่อมเหล็กฝากตรงจุดที่ผมทำโครงข้าวที่ห่างเกินไปเพื่อที่จะทำให้เวลานำแผ่นสมาร์ทบอร์ดเข้ามาทำการยิงสกรูมันจะได้แน่นซึ่งก็ทำให้ผมต้องเสียเวลาตรงจุดนี้เพิ่มเข้าไปอีกครับข้อ3ครับขอให้เน้นย้ำในเรื่องของการเชื่อมเต็มให้มีรอยเชื่อมที่หนาทุกจุดเพื่อความแข็งแรงความหมายของการเชื่อมเต็มก็คือว่าหลังจากที่เรามีการเชื่อมบางๆของเหล็กเพื่อให้เป็นรูปร่างแล้วเราจะต้องมีการมาเชื่อมเต็มทุกจุดเพื่อความมั่นใจในส่วนของโครงสร้างเหล็กว่าจะไม่มีปัญหาฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญมากทีเดียวครับในเรื่องของงานโครงสร้างเหล็ก
รวมไปถึงในจุดของที่มีการเชื่อมเราจะต้องมีการทาสีกันสนิมทุกจุดครับเพื่อป้องกันปัญหาสนิมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและตัวเราเองจะต้องมีการตรวจสอบในการเชื่อมในแต่ละจุดด้วยตัวเองผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเจ้าของบ้านเลยทีเดียวครับข้อ4ครับผมมีการออกแบบโครงสร้างหลังคาจั่วสูงเกินไปซึ่งมีระยะอยู่ที่3 เมตรทำให้ผมต้องสูญเสียพื้นที่ในการใช้งานชั้นบนไปมากทำไมผมถึงคิดว่าข้อนี้เป็นปัญหาอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของผมครับก็คือว่าผมมีการออกแบบโครงสร้างหลังคาของร้านกาแฟไว้ตามนี้ครับก็คือความสูงตรงนี้อยู่ที่3 เมตรแล้วก็ระยะความกว้างตรงนี้อยู่ที่10 เมตรซึ่งถ้ามองไกลๆมันก็คือว่ามันก็เป็นบ้านชั้น2ดีๆนี่เองซึ่งผมเองที่จะทำต่อก็คือผมก็จะนำแผ่นฝ้าเพดานมาปิดด้านล่างตัวนี้ครับแล้วก็มุงหลังคาซึ่งมันจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยซึ่งมันก็ทำให้ผมรู้สึกแอบเสียดายนิดๆแต่ว่าเนื่องจากว่าผมมีการออกแบบนี้ไว้ตอนแรกเพื่อทำให้มันสะดุดตาของร้านกาแฟนะครับก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดมีการออกแบบก็ขอให้พิจารณาตรงจุดนี้เพิ่มเติมเข้าไปครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสเต็ปการทำโครงสร้างและโครงเคร่าวของร้านกาแฟของผมซึ่งเพื่อนๆก็คงจะคิดว่ามันง่ายใช่ไหมครับแต่ในความเป็นจริงเมื่อผมได้มาสัมผัสด้วยตัวเองแล้วเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเลยครับเนื่องจากว่าในส่วนของช่างต่างจังหวัดของเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยถนัดในเรื่องของงานเหล็กสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะถนัดในเรื่องของงานปูนซะเยอะนะครับซึ่งในจุดที่เราจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนั่นก็คือในเรื่องของงานเชื่อมนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยจะต้องดูทุกจุดเลยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเจอกันในคลิปถัดไปก็จะเป็นสเต็ปของงานมุงหลังคาและก็ผนังด้านนอกครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดถูกใจต่อเนื่องเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปถัดไปนะครับทุกความสำเร็จเริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอครับขอบคุณครับ